จะผิดหวังสักแค่ไหนจะมีภาพของเธอไม่เคยห่างอยู่ด้วยกันตลอดเป็นภาพที่ชีวิตมีเธอเคียงข้างภาพความรักและความสุขล้นแบบทั่วไปอาจหาดูได้ทุกที่แต่ภาพความทรงจำที่คอยเติมเต็มชีวิตที่มีอาจจะไม่ได้พบอยู่ทั่วไปเพราะสำหรับฉันภาพที่สำคัญภาพที่แทนพลังที่แสนยิ่งใหญ่ไม่ว่าจะเนิ่นนานก็ย้อนกลับไป 16 ปีตอนที่เราอยู่ป.อะไรนะป.3 ป.4เจอกันครั้งแรกตอนนั้นแหละจีบส้มยังไงล่ะก็จะมีจริงๆก็ไม่ค่อยได้คุยกันนะส่วนใหญ่จะสมัยก่อนก็จะเป็นให้เพื่อนเขียนจดหมายแล้วให้เพื่อนไปส่งให้จดหมายคุยกันต่อหน้ากันไม่กล้าจะคุยกันนะคอยเดินหลบอะไรอย่างเงี้ยไม่คือเริ่มเป็นแฟนกันจริงๆตอนม.6 แต่ว่ารู้จักกันจากกันมา 16 ปีแล้วจีบคือช่วงก่อนจะม.6 ก็จีบกันมาก็สมัยนั้นเรียนที่ม.บูใช่ไหมมันยังไม่มีมอเตอร์ไซค์เราก็มีจักรยานแม่ซื้อให้แล้วโจก็ไปหาก็ถ้าเกิดเดินทะเลมันก็จะไกลมากหาดบางแสนหาดวอนไกลมากเราก็เลยปั่นจักรยานกันไปปั่นจากมอบุรพานะคะปั่นไปเรื่อยๆผ่านหาดบางแสนผ่านอังสิดาใช่ไหมขึ้นไปที่เขาสามมุกปั่นขึ้นเขาสามมุกก็เป็นอะไรที่แบบประทับใจเพราะตอนนั้นก็ของเลยปั่นไหวของดูแบบจี้จำแบบจดด้วยกันแล้วก็ขับ ATV ก็โจ๊กก็จริงๆแล้วบอกว่าอยากบอกว่าไปต่างจังหวัดอะไรเงี้ยขี่มอเตอร์ไซค์ไป2 คนแบบว่าเป็นทิศเป็นไกลอะไรเงี้ยขี่มอเตอร์ไซค์ใช่ใส่เสื้อหนังด้วยปะเสื้อหนังด้วยวันนั้นมันก็เป็นวันลอยกระทงวันลอยกระทงเป็นวันลอยกระทงที่เหมือนทุกๆปีที่ผ่านมา เราก็ไปลอยกระทงกันที่วัดหนึ่งแถวบ้านเป็นอย่างนี้ทุกๆปีลอยกระทงเสร็จแล้วกินข้าวกันอะไรเงี้ยแต่มันรู้สึกพิเศษกว่าทุกปีไปกินข้าวกันแล้วก็รู้สึกว่ามันแปลกๆไงแล้วเราก็เลยพูดถึงเรื่องนี้กันอย่างจริงจังช่วงนั้นก็ตอนเรียนจบแล้วจบปริญญาหลังนะก็คือเหมือนต้องคุยกันเล่นๆว่าคือเหมือนคุยกันเฉยๆว่ามันก็ผ่านมาช่วงเราคบกันมานานแล้วก็คือมีความรู้สึกที่อยากอยู่ด้วยกันอยากอยู่ด้วยกันเราก็เลยแบบพูดเกินแต่คือต่างคนต่างรู้ว่าอยากถ้าจะอยู่ด้วยกันได้มันก็คือต้องแบบว่าแต่งงานกันให้แบบว่าพ่อแม่อะไรเขาว่าสบายใจคนมาเป็นเหมือนกันจะมีเพียงเธอรักเพียงแต่เธอโอบกอดเธอด้วยรักที่ห่วงใยใจฉันให้เธอมันเป็นของเธอรู้ไหมทุกคำมันกลั่นออกมาจาก